คุณกำลังขับรถไปตามทางหลวงอยู่ดีๆก็เห็นไฟเบรกเรียงกันยาวอย่างไม่สิ้นสุดข้างหน้าไม่มีอุบัติเหตุไม่มีไฟแดงไม่มีป้ายจำกัดความเร็วหรือถนนมีการแคบลงแล้วทำไมถึงมีการจราจรติดขัดขนาดนี้วะเนี่ยเมื่อการจราจรเกือบหยุดนิ่งโดยไม่มีสาเหตุจะเรียกว่ารถติดผีหลอกหรือ Phantom Traffic Jam การติดขัดแบบนี้เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติเหมือนมันมีชีวิตเป็นของตัวเองมันมีความซับซ้อนมากกว่าปัจจัยหลายอย่างบนท้องถนนมารวมกันซะอีกอย่างไรก็ตามเราก็สามารถสร้างแบบจำลองและสามารถเข้าใจหลักการที่กำหนดพฤติกรรมของมันได้นอกจากนี้เรากำลังเข้าใจจุดที่สามารถป้องกันการจราจรติดขัดแบบนี้ในอนาคตได้มากกว่าที่คุณคิดการจะเกิดรถติดผีหลอกขึ้นได้จะต้องมีรถจำนวนมากบนถนนแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องมีรถมากเกินไปจนไม่สามารถขับผ่านเส้นทางนั้นไปได้อย่างราบรื่นอย่างน้อยก็ในกรณีที่ผู้ขับขี่ทุกคนรักษาความเร็วและระยะห่างจากรถคันอื่นอย่างสม่ำเสมอในสภาพการจราจรที่หนาแน่นแต่ยังคงขับรถต่อไปได้เรื่อยๆแบบนี้ขอแค่มีการรบกวนเล็กน้อยก็สามารถทำให้เกิดชุดเหตุการณ์ที่นำไปสู่การจราจรติดขัดได้แล้วสมมติว่ามีผู้ขับขี่คนหนึ่งเบรกเบาๆผู้ขับขี่คนถัดไปก็อาจจะเบรกแรงขึ้นเล็กน้อยตามไปด้วยทำให้เกิดคลื่นไฟเบรกที่เคลื่อนที่ย้อนกลับไปตามรถแต่ละคันบนถนนคลื่นการเบรกและคลื่นรถวนลูปไปแบบนี้สามารถเคลื่อนที่ไปตามทางหลวงได้ไกลหลายไมล์เมื่อมีรถยนต์บนถนนน้อยการจราจรก็จะไหลราบรื่นตามปกติเพราะการรบกวนเล็กน้อยอย่างเช่นรถคันอื่นเปลี่ยนเลนหรือชะลอความเร็วที่โค้งการรบกวนพวกนี้จะถูกดูดซับด้วยการปรับตัวของผู้ขับขี่คนอื่นๆแต่เมื่อจำนวนรถบนถนนเกินความหนาแน่นที่วิกฤตซึ่งโดยทั่วไปคือเมื่อระยะห่างระหว่างรถแต่ละคันน้อยกว่า35 เมตรพฤติกรรมของระบบจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากระบบจะเริ่มแสดงความไม่เสถียรทางพลศาสตร์ซึ่งหมายความว่าการรบกวนเล็กน้อยจะถูกขยายออกไปและรุนแรงขึ้นความไม่เสถียรทางพลศาสตร์ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับรถติดผีหลอกเท่านั้นแต่มันยังเป็นสาเหตุของการเกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอย่างการเกิดฝนทะเลทรายรูปแบบของเมฆและอีกมากมายความไม่เสถียรนี้เป็นวงจรการตอบสนองเชิงบวกหรือก็คือเมื่อรถมีจำนวนเกินความหนาแน่นที่วิกฤตรถยนต์ทุกคันที่เพิ่มเข้ามาจะทำให้จำนวนรถที่ผ่านจุดหนึ่งบนถนนในแต่ละวินาทีลดลงสิ่งนี้หมายความว่าการสะสมของรถในท้องถนนจะใช้เวลานานขึ้นในการเคลื่อนออกจากจุดที่เกิดปัญหาซึ่งทำให้ความหนาแน่นของรถเพิ่มขึ้นอีกและสุดท้ายก็จะนำไปสู่การจราจรที่หยุดและไปไม่สิ้นสุดโดยทั่วไปแล้วผู้ขับขี่มักไม่ตระหนักว่าพวกเขาต้องเหยียบเบรกล่วงหน้ามากกว่าที่คิดเมื่อมีการจราจรติดขัดทำให้พวกเขาจะต้องเหยียบเบรกแรงขึ้นเพื่อหลีกเลี่ยงการชนนี่ทำให้เกิดคลื่นการเบรกจากรถคันหนึ่งไปยังอีกคันหนึ่งรุนแรงขึ้นยิ่งไปกว่านั้นผู้ขับขี่มักเร่งความเร็วเกินไปเมื่อการจราจรเริ่มเคลื่อนที่อีกครั้งซึ่งหมายความว่าพวกเขาพยายามขับเร็วกว่าการไหลของการจราจรที่ตามหลังพวกเขาจากนั้นพวกเขาก็ต้องเหยียบเบรกอีกครั้งสุดท้ายจึงกลายเป็นวงจรย้อนกลับที่ทำให้เกิดการจราจรแบบหยุดและไปมากขึ้นในทั้งสองกรณีที่กล่าวมาผู้ขับขี่ทำให้การจราจรแย่ลงเพียงเพราะพวกเขาขาดการรับรู้ถึงสภาพการจราจรข้างหน้าที่ถูกต้องรถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติที่มีข้อมูลเกี่ยวกับสภาพการจราจรข้างหน้าจากรถที่เชื่อมต่อกันหรือเซ็นเซอร์บนถนนอาจสามารถช่วยป้องกันรถติดผีหลอกในเวลาจริงได้รถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติจะรักษาความเร็วที่สม่ำเสมอซึ่งอาศัยความปลอดภัยเป็นหลักและจะขับเร็วเท่ากับความเร็วเฉลี่ยของการจราจรโดยรวมเพื่อป้องกันไม่ให้คลื่นการจราจรเกิดขึ้นในสถานการณ์ที่มีคลื่นการจราจรอยู่แล้วรถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติจะสามารถคาดการณ์ได้ล่วงหน้าโดยจะเหยียบเบรกเร็วขึ้นและนุ่มนวลกว่าผู้ขับขี่มนุษย์ซึ่งจะช่วยลดความรุนแรงของคลื่นการจราจรนั้นได้และมันไม่จำเป็นต้องใช้รถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติจำนวนมากในการทดลองล่าสุดรถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติเพียง1 คันต่อผู้ขับขี่มนุษย์20 คนก็เพียงพอที่จะช่วยลดและป้องกันคลื่นการจราจรได้แล้วการจราจรติดขัดไม่ใช่แค่ความรำคาญในชีวิตประจำวันเท่านั้นแต่ยังเป็นสาเหตุหลักของการเสียชีวิตการสูญเสียทรัพยากรและสร้างมลพิษที่คุกคามโลกซึ่งเทคโนโลยีใหม่ๆอาจมีส่วนช่วยลดปัญหาเหล่านี้ทำให้ถนนของเราปลอดภัยขึ้นการเดินทางประจำวันมีประสิทธิภาพมากขึ้นและอากาศของเราสะอาดขึ้นและในครั้งต่อไปที่คุณรถติดนี่อาจจะช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นหากคิดว่าผู้ขับขี่คนอื่นๆไม่ได้ขับขี่ด้วยเจตนาร้ายแต่เพียงแค่พวกเขาไม่รับรู้ถึงสภาพการจราจรข้างหน้าและกำลังขับตามสถานการณ์ที่ตัวเองเข้าใจหากคุณรักการเรียนรู้ติดตามช่องของเราจะเผยแพร่วิดีโอใหม่เกี่ยวกับหัวข้อต่างๆในทุกสัปดาห์นับตั้งแต่ประวัติศาสตร์โลกในมุมมองของแมวไปจนถึงวิธีเป็นผู้ฟังที่ดีขึ้นคอยติดตามและใฝ่รู้อยู่เสมอ